มหานครที่มีนักสะสมและมีรถในตำนานติดอันดับ1 ใน 5ของโลกนั่นคือประเทศไทยที่นี่ครับผมต้องบอกว่ามันคือตำนานรถโฟล์คที่อยู่ในย่านบางแวกจรัญสนิทวงศ์ใครที่ชอบเล่นรถโฟล์คแล้วก็อยากจะได้รถโฟล์คที่มันเรียกว่าหายากๆปีลึกๆของเยอะๆผู้ชายคนนี้ฮะต้นร้านโฟล์คเทลเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปเจาะแบบทุกซอกทุกมุมเลยดีกว่าและช่วงนี้นะครับสนับสนุนโดย C-Tech เครื่องชาร์จแบตเตอรี่อัจฉริยะจากประเทศสวีเดนกราสุริตสุดยอดเทคโนโลยีสีพ่นซ่อมรถยนต์จากประเทศเยอรมนีครับสปีดการาจสถานที่รับฝากรถมอเตอร์ไซค์และเซอร์วิสครบวงจรทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ติดต่อ 0818132393 และ 0906643343สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนี้ครับนี่คือรายการเปิดโปงโรงรถโดยโบ๊ทวิบูลย์นันท์นะฮะวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมายังร้านกาแฟร้านนี้ฮะเขาบอกว่าชื่อร้านว่าโฟล์คเทลที่นี่มันเป็นแนวคิดของเจ้าของร้านที่เขาบอกว่าเขาทำร้านนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราผู้ชายเวลาเราไปอู่เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีภรรยามีลูกเราก็ไม่สามารถที่จะให้เขาลงไปเดินเล่นในอู่ได้เพราะว่าหนึ่งอาจจะร้อนเครื่องไม้เครื่องมือก็ดูอันตรายสำหรับเด็กๆไปแต่ว่าที่นี่เนี่ยเป็นการเอาแนวคิดก็คือบอกว่าเราก็มีโลกของเราในการที่เราจะเข้าไปทำรถโบราณภรรยาเราเนี่ยฮะกับลูกเราเนี่ยก็มีโลกของเขาในการที่เขาจะนั่งรอคอยที่เขาสามารถที่จะบอกว่าใช้เวลาเต็มที่กับอู่ได้เพราะว่าลูกกับเมียจะไม่เร่งเลยนะว่าแบบจะกลับกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยเพราะลูกก็มีสนามเด็กเล่นภรรยาก็มีเครื่องดื่มกินไปเพราะฉะนั้นที่นี่ครับมันคือตำนานรถโฟล์คที่อยู่ในย่านบางแวกจรัญสนิทวงศ์เขาบอกว่าใครที่ชอบเล่นรถโฟล์คแล้วก็อยากจะได้รถโฟล์คที่มันเรียกว่าหายากๆปีลึกๆของเยอะๆผู้ชายคนนี้ฮะคุณต้นร้านโฟล์คเทลเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปเจาะแบบทุกซอกทุกมุมเลยดีกว่าเข้าไปดูกันเลยว่าแต่ละคันเขาทำอะไรกันยังไงบ้างแล้วก็ที่นี่ต้องบอกว่าบรรยากาศมันก็คือรถมันเป็นความคลาสสิกเดี๋ยวไปชมกันครับโฟล์คเทลผู้ชมเดี๋ยวผมเข้ามาในโซนแรกนะเขาบอกว่าในร้านโฟล์คเทลเขาบอกว่าตรงนี้ก็จะเป็นโชว์รูมในอดีตก็คือขายรถปัจจุบันนี้ก็ยังขายอยู่นะฮะรถยี่ห้อสโคมาดี้ที่เป็นรถสกูตเตอร์เข้ามาผมสะดุดตากับของรถของเจ้าของร้านนะเป็น Porsche 912หรือว่าในรหัสคนไทยจะรู้จักในนามว่า Horn Grill นะครับก็คือ Porsche 911นะครับในยุคแบบปีแบบต้นๆเลยทีเดียวแต่ต้องบอกว่านี่มันคือรถที่ผ่านการ restoration มาอย่างสมบูรณ์มากนะนี่คือของส่วนตัวเขานะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูข้างในดีกว่าเพราะว่าเขามีทั้งของเล่นมีทั้งหลายๆอย่างเลยทีเดียวเขาบอกบรรยากาศเนี่ยเข้ามาเขาบอกว่ามันเป็นโชว์รูมที่ต้องบอกว่าของสะสมน่ารักเลยทีเดียวนะฮะสวัสดีครับคุณต้นครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณต้นครับต้นโฟล์คเทลนะฮะหลายคนรู้จักกันในนามอย่างนี้ใช่ป่ะประมาณนี้ครับพี่ชื่ออู่จริงๆคือ911การาจใช่ไหมใช่ครับแต่คุณทำโฟล์คอะทำไมมันเป็น911การาจอ๋อจริงๆก็มีสตอรี่หน่อยพี่โบ๊ทก็คือผมอยากจะทำอู่กับร้านอาหารให้อยู่ด้วยกันก็คือร้านกาแฟผมมันเป็นเลขที่9อู่เลขที่11ก็เลยรวมเป็น911ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขรหัสรถปอร์เช่ไม่ได้มาจากเฟอร์ดินานด์ปอร์เช่นะเจ้าของคนที่สร้างคนเดียวกันไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นความบังเอิญที่ทุกอย่างมันรวมกันมาก็เลยเป็น911การาจทีนี้ผมเข้ามาในโซนนี้โซนแรกก็คือเป็นร้านกาแฟถูกไหมครับใช่ป่ะร้านกาแฟโซนนี้ต้นจัดนั้นเป็นยังไงอันนี้เป็นแนวแบบสำหรับคนที่ชอบรถมายืนดูรถได้มาเดินชมได้ขอย่างต้นพาชมเลยดีกว่าโซนนี้ก็คืออยากให้แบบว่าครอบครัวมีที่พักผ่อนนี้ครับ
แล้วก็เราเป็นผู้ชายก็ชอบรถก็อยากจะให้แบบว่าคือปล่อยลูกเมียไปที่นี่เลยเราไปอยู่ที่อู่เพราะฉะนั้นเราจะขายลงอะไรก็ขายได้เต็มที่เพราะว่าเราแอบไปคุยกันข้างหลังใช่ครับโอเคเอามาถึงโซนแรกโซนนี้เขาบอกว่าเป็นโซนมันก็เหมือนแกลเลอรี่หน่อยป่ะฮะใช่ป่ะใช่ครับก็คือเป็นของสะสมที่ผมเก็บไว้ไงพี่โบ๊ทก็มีพวกผมเป็นคนชอบล้อกับของที่แต่ก่อนเล่นรถมันก็มีเยอะแต่ผมก็ไม่ได้พวกแบบอัซเซสซอรี่ต่างๆของเล่นจุกจิกถูกไหมไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกเองก็ตามแต่ล้อคุณนี่เยอะมากเลยนะทุกรุ่นทุกแบบทุกสไตล์เลยจริงๆนะเป็นคนชอบล้อพี่ก็ซื้อรถมาทีแรกก็เปลี่ยนล้อก่อนเลยซื้อรถมาอันดับแรกต้องเปลี่ยนล้อก่อนอันดับแรกเลยนะมาถึงคันนี้เขาบอกว่าเนี่ยน่าสนใจมากคุณผู้ชมใช่คันนี้มีชื่อพี่โบ๊ทชื่อไอ้ป๋องใช่เพราะว่ามันป๋องมากไม่รู้เรียกชื่ออะไรเรียกป๋องเนี่ยในภาษาคนเล่นรถบ้านเราคือรถมันบางมากนะใช่ครับนี่นะเราอย่างเงี้ยนะคือเสียงมันเหล็กมันจะบางปังนะอย่างเงี้ยนะคือไม่มีการโป๊ไม่มีการซ่อมไม่มีการขัดขึ้นมาใหม่คันนี้เป็นรถที่เป็นสีเดิมโรงงานเลยยังไม่เคยแบบว่าเปลี่ยนสีอาจจะมีการซ่อมนิดๆหน่อยแต่ไม่ได้มีการเปลี่ยนสีก็มีการซ่อมเนื่องจากการใช้งานรถคันนี้มันปีอะไรฮะ19อะไร1962ครับพี่1962ถึงปัจจุบันคือ2021 50กว่าปีที่ต้องบอกมันจะคงไม่มีซ่อมเลยมันคงเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าอาจจะต้องมีเรื่องเพราะใช้จริงๆด้วยแล้วรถคันนี้อยู่ในบ้านเราเขาบอกว่าทะเบียนมี3เวอร์ชันนะคุณผู้ชมใช่มีตั้งแต่ยุคทะเบียนตั้งแต่ยังเป็นป้ายดำยาวมาเป็นทะเบียนกอไก่มาเป็นปัจจุบันนี้เลข2ตัวใช่อักษร2ตัวเป็นกอไก่คอควายแล้วก็เลขเดิมแต่ยังเป็นป้ายทะเบียนเดิมอยู่จะเป็น9นี่นะนี่แต่ว่าทุกอันจะต้องลงด้วย9284เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นนุ่มนี่อันนี้คือยุคเก่าเลยยุคแรกมาถึงมายุคนี้อยู่ข้างในเป็น3กอไก่3กอไก่นี่นะฮะ3กอไก่อยู่นี่ถูกไหมฮะเสร็จแล้วก็จะมีอันใหม่ที่จดไว้อีกกอไก่คอควาย9284นี่มันคือสุดยอดตำนานในรถนะผมบอกว่านี่เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะใช่ครับคันนี้เนี่ยมันมีความพิเศษยังไงอ่ะก็คือรุ่นนี้มันเป็นรุ่นหลังคาแหลกท็อปหมู่บ้านเราเรียกหลังคาถลกใช่หลังคาถลกแล้วก็คันนี้ก็ที่นั่นก็คือภายในเดิมเป็นอินทีเรียเดิมโรงงานที่ยังไม่เคยทำเลยทุกอย่างเดิมหมดใช่เขาบอกว่าเจ้าของรักมากจดไว้ทุกอย่างเดี๋ยวต้องอยู่พี่โบ๊ทดูเจ้าของจดทุกกิโลเมตรเลยพี่โบ๊ทคันนี้ทุกกิโลเมตรเลยฮะเขาจะมีโอ้โหไม่มีไดอารี่เขาเลยนะมีไดอารี่ส่วนตัวเขาใช่ไหมเนี่ยอะไรอ่ะวันที่22 เดือน 1 ปี 78สตาร์ทเสีย24,570กิโลที่ค่าซ่อมในสตาร์ท15 บาทค่าเปลี่ยนอะไรเครื่องจานจ่าย60 บาทเครื่องสายพาน60 บาทกุญแจเครื่อง1ชุดกุญแจเครื่อง280แล้วก็1มันซ่อมทุกถูกแล้วได้สตาร์ท85 บาทจดตลอดเลยแต่เนี้ยถ้าคนรักรถก็ทั่วไปก็จดใช่ไหมพี่โบ๊ทแต่นี่หน้าหลังเติมน้ำมันเบนซินพี่โบ๊ท27 เดือน 7 ปี 78เติมน้ำมันเบนซิน160 บาทใช่จัดจราบีอะไรเงี้ยเติมน้ำมันซุปเปอร์ครึ่งลิตร43 บาทอัดจราบี20 บาทเขาจดเนี่ยก็มีกิโลเมตรที่เขียนไว้พี่ 21,000เป็นคนที่แบบใช้รถได้แบบละเอียดมากตลอดเลยพี่โบ๊ทถูกป่ะจดตนเขาจดไม่ไหวอ่ะเนี่ยลายมือก็เริ่มแบบว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่พี่เนี่ยเริ่มตัวใหญ่ๆขึ้นเริ่มแก่เริ่มเขียนตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็มาจดจนกิโลเนี่ยที่ผมได้ก็คือ 88,000 ปัจจุบันรถคันนี้วิ่งเท่าไหร่แล้ว100,000เพราะตอนนั้นต้นใช้คุณต้นได้มาเนี่ยก็คือ20 ปีแล้วก็คือเหมือนกับว่ารอยต่อเข้ามาแล้วคุณต้นก็มาจดต่อมาทำต่อมาจดต่อมันก็เป็นตำนานที่สืบทอดต่อไปนะมาจดต่อจนปัจจุบันรถคันนี้วิ่งประมาณแสนโลเอาตีโอเวอร์ออลประมาณ100,000 โลเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่ผมว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจมากกว่าราคานะปัจจุบันนี้เนี่ยผมว่าตีราคาเล่นๆนะคุณผู้ชมรถคันนี้สมัยก่อนเนี่ยออกมาในยุคนั้นเนี่ยก็ต้องมีคันหนึ่งประมาณสัก 4-5 หมื่นบาทนะฮะในยุคนั้นนะปัจจุบันนี้ผมมองว่าเอาแพงสุดของโฟล์คคุณผู้ชมคิดว่ามันจะประมาณเท่าไหร่แต่คันนี้ล่าสุดมีคนมาขอซื้อ2 ล้านกว่าบาทก็ไม่ขายนะไม่ขายแล้วเขาบอกว่าอยากจะเก็บเอาไว้ให้อยู่ในร้านกาแฟนี่แหละแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็คือใครจะมาที่ร้านกาแฟก็สามารถที่จะเข้ามาถ่ายรูปได้แต่มีข้อแม้ว่าห้ามมาเปิดเข้าไปนั่งเล่นอะไรอย่างนี้เพราะว่าต้องการเก็บสภาพอย่างนี้ไว้จริงๆอย่างวันนี้เราถ่ายรายการนี่ขออนุญาตเป็นพิเศษถูกไหมฮะแล้วก็ต้องบอกว่า
นี่มันคือสิ่งที่มันประเมินค่าไม่ได้นะเป็นความรู้สึกมากกว่าถูกไหมฮะอ้าวทีนี้นี่ก็คือบรรดาของเล่นทั้งหลายทั้งหมู่ทั้งมวลนะที่เขาบอกว่าเก็บให้ดูย้อนทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะครับต่างๆที่เขาบอกว่าหากันยากๆโลโก้รถต่างๆเนี่ยก็คือตรงนี้ก็เป็นเหมือนให้คนที่ชอบรถเก่าเข้ามาศึกษามาดูกันครับแล้วจากโซนนี้เราไปโซนไหนต่อโซนอู่ครับพี่ไปอู่เลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราลองเดินไปอู่กันทีนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโซนอู่ที่เป็น911 Garage ถูกไหมฮะโอ้โหนี่คุณมีของเล่นทุกซอกทุกมุมดีนะต้นอันนี้คืออะไรอันนี้คือห้องอะไรเนี่ยอันนี้ตอนแรกจะทำเป็นห้องเก็บของเก็บอะไหล่พี่บังเอิญมีงานถ่ายละครพอดีเขาเลยเก็บของมารวมไปที่หมดเลยยังไม่ได้เก็บไปเพราะเดี๋ยวเขาจะมีถ่ายรอบแต่ว่าจริงๆแล้วของคุณเยอะมากเลยนะนี่ล้อคุณเยอะผมรู้แล้วว่าคุณเป็นคนชอบล้อจริงๆนะเนี่ยนี่คุณมีของแบบมันนั้นแบบมีทุกลายทุกรุ่นนั่นนี่คือเครื่องยนต์ใช่เครื่องยนต์ที่หายากของโฟล์ที่ผมโอเวอร์ฮอลเก็บไว้พี่กะว่าจะใส่ตู้โชว์อะไรเงี้ยนี่เครื่อง1,100โชว์เลยทีเดียวใช่นี่คือเครื่อง 1,100 ซีซีใช่ของรถเต่านี่คือคนที่สามารถที่ชอบเล่นรถเต่าก็สามารถที่จะมาศึกษามาดูได้นะใช่ไหมนี่ก็เป็นเครื่องยนต์ที่เอามาอันนี้คือเครื่องโมดิฟายใช่นี่เครื่องตัวนี้เป็นตัวที่ตอนนั้นผมจะวิ่งแดกทีหนึ่งพี่เป็นเครื่องตัวที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยนะ 2,500 ซีซีแล้วก็ยังไม่ได้แล้วก็ทำเสร็จก็ยังไม่ได้วิ่งต่อเลยเงินงานเยอะก็เลยไม่มีเวลาทำไม่มีเวลาไปทำซะแล้วไม่มีเวลาไปแข่งเล่นซะแล้วสมัยก่อนวิ่งพัทยาเซอร์กิตส่วนมินิคันนี้ก็มินิในตำนานคันนี้ใช่ไหมใช่คันนี้เป็นมินิตำนานนี่ก็เหมือนกันยังไงครับคันนี้เขาบอกว่าจริงๆมันเป็นมาร์ควันคูเปอร์เอสแล้วก็เป็นตัวออสเตรเลียด้วยออสเตรเลียจะมีหูช้างตรงกระจกครับฮะถ้าเป็นตัวที่บ้านเราที่เราเห็นมาร์ควันเราเห็นก็จะเป็นกระจกเลื่อนใช่นี่เป็นคูเปอร์เอสด้วยแล้วก็คูเปอร์เอสเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ไว้แข่งที่มีถังน้ำมัน2 คันล้อก็เป็นตัวสเปคเขาเลยนี่เพื่อนผมเอาเข้ามาจากออสเตรเลียสมัยก่อนเป็นรถคุณลุงเขาก่อนแล้วก็มาใช้ใช่แล้วก็เป็นของเพื่อนผมแล้วเพื่อนผมก็ยกให้ผมบอกว่าให้ดูแลต่อวันนี้ราคามันไปไกลมากมาถึงก็เจอ3 คันนี้ก่อนเลยใช่อันนี้เป็นจอไข่หลังคาถลกแล้วก็ไฟเลี้ยวกระดกใช่ทั้งหมดปีเดียวกันปีเดียวกันหมดเลยพี่1956จอไข่หลังคาถลกปัจจุบันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่มีความต้องการสูงมากในประเทศเราถูกไหมใช่ครับเป็นรถที่ต้องบอกว่าคนที่เล่นโฟล์กก็มักจะหารุ่นนี้กันหมดใช่หารุ่นเก่าสุดก็เป็นจอไข่จอแบ่งบ้านเรามันก็คงหายากนะใช่มีไม่เยอะเดี๋ยวนี้คันต้องมี3 ล้านนี่จอแบ่งฟังราคาเพียเลยนะอย่างคันนี้ถามว่า Restoration เนี่ยถ้าสมมติผมมีหันซ้ายหันขวาไปในบ้านว่าไปเจอรถคุณปู่คุณย่าตาคุณยายจอดอยู่รีสโตร์ออกมาให้มันอยู่ในสภาพอย่างเงี้ยต้นค่าว่าใช้เงินมันเท่าไหร่700,000 กว่าบาทนะพี่บอสรถเต่านะทำประมาณนี้แหละแต่ไม่รวมไอ้แค่สแตนดาร์ดนะพี่ไม่ได้รวมออปชันที่จะแต่งเพิ่มอย่างเงี้ยไม่ได้มีแอร์ไม่มีอะไรอย่างงี้คือสแตนดาร์ดก่อนแล้วก็จะเพิ่มอะไรก็คือเมื่อปี1956มันออกมาจากโรงงานยังไง700,000 กว่าบาทก็คือได้อย่างนั้นเหมือนวันแรกที่ออกจากโรงงานใช่ประมาณนั้นแต่ที่เหลือคุณจะไปใส่ความสะดวกสบายอะไรเข้าไปคุณจะเพิ่มเครื่องยนต์ก็ของเล่นล้วนๆใช่มันจะมีพวกติดแอร์ระบบไฟเป็น12 โวลต์อะไรเงี้ยก็เพิ่มไปพวกไดใหญ่เพื่อจะติดแอร์พออย่างนี้แต่ถ้าเป็นสแตนดาร์ดแบบไม่มีแอร์ก็มันไม่ต้องอัพอะไรเยอะนี่คือการรีโซเลชันก็คือทำตั้งแต่อันนี้ก็แบบพื้นรถเลยป่ะใช่ครับอันนี้เป็นคัสซีรถโฟล์กเนี่ยพี่โบ๊ทแล้วก็เดี๋ยวเราจะประกอบคานหน้าเกียร์เครื่องเข้าไปนี่คือต้องบอกว่ามันทำกันมาตั้งแต่ไอ้พื้นเปลี่ยนพื้นเลยนั้นตัวนี้ถูกไหมใช่แล้วก็ค่อยๆทำพวกนี้ออกมาแล้วก็ประกอบขึ้นมาทำสีทุกอย่างถ้ามันมีผุมีอะไรก็ต้องเปลี่ยนพื้นกันใหม่ใช่อันนี้จะเป็นคำมันเกียร์ถ้าคำเกียร์ก็จะทำแพงกว่ารถเต่าหน่อยนึงอีกเท่านึงเพราะอะไรมันแพงกว่าโปรเซสมันใช้เวลานานนะต้นถ้าเป็นคำเกียร์ผมว่าต้องมีปีนึงคือนอกจากเงินล้านกว่าบาทแล้วคุณยังต้องมีเวลาอีก1 ปีในการที่คุณจะไม่ได้เห็นรถคันนี้ใช่ก็จะออกมาเป็นเริ่มมาเป็นสภาพนี้ใช่นี่คือข้างล่างเสร็จหมดแล้วเสร็จแล้วครับนี่เหลือแต่ข้างบนแล้วใช่เหลือประกอบเดินสายไฟ
อันนี้ช่วงล่างทำแล้วอันนี้คือเหลือแบบเก็บรายละเอียดแล้วทีเนี้ยสีนี่เขาเรียกอะไรเขียวอะไรเนี่ยอันเนี้ยเขียวเทอร์คอยส์ฝรั่งเขาเรียกอะไรแอมเบียนกรีนนะฮะประมาณนั้นนะมันจะออกนมๆหน่อยนะใช่ครับมาถึงคันนี้ก็ปี1958คันนี้ก็บอกว่าเป็นอีกคันที่มีความภูมิใจของต้นมากใช่คันนี้เป็นคันที่อินทีเรียเดิมภายในเดิมแล้วก็สีเดิมประมาณ 70%เพราะไอ้ด้านในไม่ได้พ่นมีอาจจะเก็บสีนอกนิดๆหน่อยๆชีวิตคุณเป็นคนที่ทำอู่ทำรถใหม่ๆให้คนอื่นเข้ามาตลอดนะแต่รถตัวเองจะเก็บแบบนี้หมดใช่ผมชอบรถแห้งๆเพราะว่ามีเวลาเราไปเมืองนอกบ่อยพี่โบ๊ทมันก็เริ่มรู้ว่าสิ่งที่มันต้องเก็บก็คือออริจินอลคำว่าฝรั่งที่เขาบอกว่าคีปออริจินอลมันคือคีปมาตั้งแต่วันแรกที่มันออกมาจากโรงงานใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเจอรถสภาพที่มันใกล้เคียงโรงงานมากอายุยิ่งมากมันยิ่งเก๋าใช่แล้วอย่างเพื่อนต่างชาติผมมาก็เขาก็จะชอบอะไรประมาณนี้โอ้โหเจอ2คันนี้เข้าไปก็ผมว่าก็ร้องแล้วใช่ไหมเพราะรถอายุ 60-70 ปีในการที่คุณจะมาเก็บให้มันอยู่ในสภาพแบบนี้ได้เนี่ยผมว่ามันไม่ง่ายนะแล้วเจ้าของจริงๆเขาก็ต้องรักมันตั้งแต่ต้นมันถึงจะเดินทางมาถึงได้ถึงจุดนี้ใช่ขายแอคเซสซอรี่คุณเยอะมากนะต้นใช่คันนี้พวงมาลัยก็เป็นกระเช้าเปิดได้พี่โบ๊ทไม่หรอกซึ่งจริงๆมันก็จะไม่เหมือนกับคนอื่นเขาใช่ก็อันนี้จะมีนาฬิกาตรงนี้อันนี้ก็วิทยุตรงปีนะพี่แล้วก็การยกเลี้ยวจะมีไฟติดอย่างเงี้ยแล้วก็มีวิทยุไอ้แบบอันนี้แบบแท็กซี่สมัยก่อนพี่คือแท็กซี่สมัยก่อนอ่ะมันจะเอาตรงเนี้ยเป็นวอลแล้วตรงนี้จะเป็นลำโพงวิทยุคือแท็กซี่สมัยก่อนเนี่ยคือเขาจะเอามันเหมือน CB อะนะใช่ป่ะคุยกันในศูนย์นะหาลูกค้านี่คุณแบบของเล่นเยอะมากนะมีแบบที่ดักลมแล้วคันนี้มาแบบโหไฟเลี้ยวกระดกด้วยนะใช่อันนี้ไฟเลี้ยวกระดกแล้วก็เครื่องเป็นเครื่อง 1,100 cc ผมว่าบางทีจะมีเงินทำให้ใหม่แค่ไหนก็ทำได้พี่แต่มีเงินทำให้แบบนี้มันทำยากถูกไหมอันนี้ต้องใช้ความภาคภูมิใจด้วยใช้ความว่า1ช่วงชีวิตนะในการที่จะดูแลเขามาเพราะว่าคนแรกที่เขาซื้อรถคันนี้มาคือ1รู้สึกต้องได้คนที่ซื้อรถป้ายแดงจากโรงงานใช่เสร็จแล้วก็ต้องมีความรักรถมากๆที่เราได้แบบว่าอย่างคันเมื่อกี้คันในป๋องต้องบอกว่าโอ้โหเขาจดมาทุกอย่างใช่ก็แสดงเขาต้องผูกพันกับรถคันนี้มากแล้วก็คิดจะไม่เปลี่ยนรถเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะจนรถคนนี้เป็นของคุณย่าเขาแล้วคุณย่าก็มาเป็นมรดกของคุณพ่อเขาแล้วก็พ่อเขาก็ยกมาให้ลูกเขาแล้วก็เนี้ยลูกเขาเสร็จปุ๊บเพื่อนก็ขับแต่เฟอร์รารี่พี่คนที่ผมเอาไม่จอดเฟอร์รารี่นะมีรถเต่าเนี่ยจอดก็อยู่คันเดียวเขาบอกว่าเนี่ยเพื่อนพี่ไม่มีใครนั่งกับพี่เลยพี่ว่าพี่ขายดีกว่าแล้วก็ผมก็เลยมีคนไปซื้อมาโหแต่จริงๆมันผมว่าจริงๆเขาคือคนหนึ่งในครอบครัวไปแล้วอ่ะก็ทำใจยากในการที่เราจะปล่อยมันออกมานะโอ้โหแต่คันนี้มันสวยครับตรงนี้ก็เป็นส่วนซ่อมถูกไหมครับตรงนี้เป็นเซอร์วิสนี่ก็ทำอยู่เหมือนกันแสดงว่ามีรถที่ทำรีโซลูชันกับทางต้นเยอะเหมือนกันนะครับเป็นเกือบ100 คันเลยพี่นี่ก็ยกกระดองทำสีแล้วก็ทำคัสซีแบบนั้นเสร็จก็กระดองที่ไปครอบก็นี่อันนี้เขาเรียกว่าปิ้งกระดองมาเรียบร้อยแล้วนะฮะปะผุทำทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วทำสีมาใหม่เรียบร้อยนี่คือประกอบบางส่วนเข้าไปเพื่อรอเอาคัสซีกับกระดองมาเจอกันเขาเรียกเอารถมาแต่งงานกันใช่อย่างเครื่องนี่ก็ประกอบไปแล้วรอเก็บรายละเอียดนี้คือข้อดีของรถโฟล์กเนี่ยมันคือเท่าที่เราคุยหลายๆอู่อย่างของอู่ของคุณชายโชว์ไทม์นะครับบอกว่าจะโมประทักเนี่ยคุณชายตุ้ยเนี่ยก็บอกว่าจริงๆรถโฟล์กมันเป็นรถที่เขาบอกว่ามันก็เล่นไม่มีวันจบเหมือนกันนะใช่ครับมันก็เปลี่ยนไปของเล่นมันเยอะจริงๆนะตั้งต้นมาให้ถูกแต่จริงๆแล้วสุดท้ายถ้าคนยิ่งลึกกับมันลงไปก็ไม่ถูกแล้วครับมันก็ต้องเริ่มจากพื้นฐานให้ดีด้วยอันนี้ก็คือรับเซอร์วิสด้วยทุกวันแบบเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยทางที่นี่ก็รับ91 กะรัตก็รับเซอร์วิสให้หมดครับทีนี้ผมอยากเห็นแบบแนวแบบหาดูยากๆนะโฟล์กเนี่ยมีคันไหนที่แบบน่าชมบ้าง